เป็นมิสแกนอุ้ยมิสแกนนาข้าวแม่มิสแกนนาค่ะอุ้ยแล้วหมาเห่าแล้วหมาเห่าแล้วมิสแกนมา พ่อหมาเห่า สวยไงสวยหมาเห่าเองไม่รู้จักไงสิง อุ้ยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาท่องปากกันค่ะอยากจะดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่าเราจะไปดูไปดูโอ๊ยโอเคนะคะไปค่ะไปค่ะไปกันค่ะตามมาค่ะตามมาค่ะมันมีทางไปต่อค่ะทุกคนอันนี้เราจะเจอถุงปุ๋ยนะคะตอนนี้เราก็ได้เจอทางเดินไปสองทางนะคะทางนี้เป็นทุ่งนาส่วนทางนี้เป็นบ่อน้ำนะคะเราจะไปสำรวจบ่อน้ำกันก่อนนะจ๊ะรู้สึกว่ามันจะน่ากลัวมากจะน่ากลัวมากนะคะไปทุ่งนาดีกว่าค่ะน่ากลัวเกินไปค่ะถ้าเจอหญ้าเสียบนะคะแต่ว่ามันจะเกาะมากเลยนะคะเพราะว่าเราจะไปดูนะคะไปทางทุ่งนากันดีกว่านะคะค่ะทุ่งนามันจะสูงโลกกว้างเลยนะคะเราเจอดอกไม้ค่ะสวยมากเราเจอดอกไม้แล้วนะคะตอนนี้ดอกไม้สวยมากค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะดอกไม้สวยมากเลยค่ะนี่เฮ้ยไปดูตรงนั้นกันไปค่ะตะกล้องรีบตามมาสิ